สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องปาฏิหาริย์รัก The Finish Love ทางช่อง PPTV SD ช่อง 36ละครแนวดราม่ากำกับการแสดงโดยผินเกรียงไกรสกุลผลงานจากค่าย64เอี่ยวปกรณ์พ่อของปวีประธานบริษัทพาราไดซ์กรุ๊ปเจ้าของธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทมากมายปกรณ์ตัดสินใจแต่งงานใหม่กับกาญจนาที่มีการันเป็นลูกติดจากสามีเก่าการันมีนิสัยมุทะลุเลือดร้อนทั้งสองย้ายเข้ามาอยู่ในครอบครัวทีสวัสดิ์จังหวะเดียวกับที่ปวีเรียนจบมาก็ได้รับมอบหมายจากผู้เป็นพ่อให้ดูแลโครงการ Paradise Island Resort ทำให้ปวีต้องพิสูจน์ตัวเองให้พ่อและผู้ถือหุ้นเชื่อใจว่าเขาจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดแทนพ่อได้หรือเปล่าปวีทำงานอย่างหนักนอกจากเขาจะต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วเขายังมีอีกหนึ่งเป้าหมายเมื่อไหร่ที่โครงการนี้ประสบความสำเร็จเขาจะขอดาวิกาคนรักที่คบหากันมานานตั้งแต่สมัยเรียนแต่งงานแต่ก็โดนการันขัดขวางแบบเงียบๆแต่ปวีก็สามารถทำได้สำเร็จธุรกิจรีสอร์ทเติบโตจนเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมภายในเวลาเพียงปีเดียวทำให้การันไม่พอใจเพราะนอกจากปวีจะเป็นก้างผลประโยชน์เรื่องธุรกิจที่ดินบนเกาะแล้วเขายังแย่งทุกอย่างไปด้วยระหว่างทางที่ปวีกำลังจะไปขอดาวิกาแต่งงานก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นปวีประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จากนั้นก็ไม่มีใครได้เจอปวีอีกเลยเวลาผ่านไป6 ปีดาวิกาโศกเศร้าเสียใจมาตลอดแต่ก็ได้ชัชวินเข้ามาดูแลและเป็นเพื่อนชายที่สนิทมากผ่านมาหลายปีแล้วชัชวินก็อยู่เคียงข้างเธอในวันที่ดาวิกามีน้ำตาซึ่งความรักครั้งใหม่ค่อยๆก่อตัวขึ้นชัชวินค่อยๆชนะใจดาวิกาทีละน้อยเมื่อดาวิกามั่นใจว่าปวีคงไม่กลับมาอีกแล้วเธอจึงเปิดใจให้ชัชวินเป็นคนรักของเธอแต่ดาวิกาไม่เคยปล่อยปวีให้จางหายไปจากใจได้เลยซึ่งไม่ต่างกับหญิงสาวอีกคนที่มอบความรักให้กับชัชวินมาตั้งแต่สมัยเรียนอย่างพลอยเพื่อนสาวคนสนิทของชัชวินที่หลงรักเพื่อนมาตลอดเธอหวังว่าถ้าดาวิกาแต่งงานไปกับปวีแล้วเธอจะสมหวังสักทีแต่มันกลับไม่ใช่เมื่อปวีตายชัชวินกลับสานรักต่อกับดาวิกาจนทั้งสองเกือบจะแต่งงานกันชัชวินยอมลาออกจากงานที่ทำอยู่กรุงเทพเพื่อต้องการย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับดาวิกาชัชวินตัดสินใจร่วมทุนเปิดบริษัทบัญชีร่วมกับดนุพลพี่ชายของดาวิกาที่มีความสามารถทางด้านบัญชีเสียอาหรืออัครพลผู้มีอิทธิพลที่น่าเกรงขามที่สุดในภูเก็ตเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ที่เบื้องหน้าทำธุรกิจโรงแรมสถานบันเทิงต่างๆเพื่อฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์และค้าของเถื่อนเรียกได้ว่าเลวครบทุกรูปแบบโดยมีปลายฟ้าพิตตี้สาวสวยเป็นเด็กเสียข้างกายปลายฟ้าคอยเป็นตัวแทนออกหน้าจัดการธุรกิจแทนเสียอาโดยที่เธอก็เบื่อการมีชีวิตเป็นเด็กเสียจนกระทั่งได้เจอกับชัชวินเธอจึงทำทีเข้าไปที่บริษัทเพื่อให้ชัชวินดูแลเรื่องบัญชีแต่จริงๆแล้วเธอแค่สนใจชัชวินและอยากเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตเท่านั้นเองและยังมีการันซึ่งโดนเสียอาหลอกใช้โดยไม่รู้ตัวเป็นคู่หูในการทำธุรกิจมืดเมื่อชัชวินขอดาวิกาแต่งงานดาวิการู้ว่าไม่แฟร์กับเขาที่เธอยังคงรอคอยการกลับมาของปวีดาวิกาไปที่ท่าเรือมุ่งสู่เกาะมันตาโดยที่ไม่ได้บอกชัชวินดาวิกาเดินไปที่สะพานเทียบเรือเหมือนทุกครั้งแต่เป็นครั้งแรกในรอบ6 ปีที่ดาวิกาภาวนา
ว่าขออย่าได้เจอกับปวีเพราะชีวิตของเธอคงจะยุ่งยากแน่นอนเธอคิดว่าจะมาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายเพียงเพื่อจะบอกลาและปล่อยปวีให้ไปจากใจของตัวเองแต่จู่ๆปวีก็กลับมาแต่ปวีก็ต้องเสียใจมากที่รู้ว่าดาวิกากำลังจะแต่งงานกับชัชวินเพื่อนรักของเขาปวีเล่าให้ดาวิกาฟังถึงวันที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อ6 ปีที่แล้วปวีสงสัยว่าจะมีคนตัดสายเบรกรถยนต์แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหลังจากที่รถตกเหวเขาก็พบว่าตัวเองความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลยโชคดีที่ได้ไต้กงคนที่ผ่านมาช่วยเอาไว้ไต้กงพาปวีไปอยู่ด้วยและตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่าทะเลไต้กงเห็นเขาเป็นเหมือนลูกชายเพราะลูกชายแท้ๆของแกเสียชีวิตจากการออกเรือเหลือแต่ดลยาที่เป็นลูกสะใภ้ปวีหรือทะเลที่ความจำเสื่อมอยู่ที่นั่นนานจนเกิดความรักกับดลยาโดยดลยาเพิ่งรู้ความจริงว่าทะเลคือใครเพราะยิ่งกว่านั้นคือดลยาเป็นพี่สาวของดาวิกาที่หนีออกจากบ้านมาหลายปีแล้วเพียงเพราะเพื่ออยู่กับคนที่เธอรักแต่คนรักก็ต้องมาตายจากไปแต่ก็ไม่กล้าบอกความจริงจนวันหนึ่งปวีรู้และบังเอิญเกิดเหตุการณ์ร้ายบางอย่างจนทำให้ปวีเข้าใจว่าดลยาเสียชีวิตเขาจึงกลับมาหาดาวิกาดาวิกาตกใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งการกลับมาของปวีทั้งที่เขาได้เจอกับดลยาพี่สาวของเธอรวมถึงเรื่องการแต่งงานของชัชวินเธอตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนแต่ชัชวินเริ่มเอะใจบางอย่างเกี่ยวกับปวีจนสืบรู้ว่าปวียังมีชีวิตอยู่ชัชวินกระวนกระวายใจว่าดาวิกาจะยังมีความรู้สึกดีๆต่อปวีและจะยกเลิกงานแต่งงานดาวิกาเองก็สับสนกับหัวใจตัวเองอย่างที่สุดปวีที่กลับมาเพื่อทวงความรักคืนและสืบความจริงกับเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตทั้งหมดโดยมีเพื่อนรักอย่างภาคเพียรคอยช่วยหาความจริงโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1พุทธิชัยรับบทเป็นปวีทีสวัสดิ์วีหรือทะเลเป็นนักธุรกิจไฟแรงเป็นคนเจ้าระเบียบจริงจังกับการทำงานแต่ลึกๆแล้วเป็นคนน่ารักอบอุ่นโรแมนติกบ้านมีฐานะร่ำรวยเพราะทางบ้านมีธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทมากมายเขาพบรักกับดาวิกาตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยคนที่2ปุ๊กลุกฝนทิพย์รับบทเป็นดาวิกาภิภูวัฒน์หรือดานิสัยดีมีน้ำใจเป็นคนมองโลกในแง่ดีใจดีกับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบ้านของดาวิกามีฐานะดีครอบครัวมีกิจการหลายอย่างที่ภูเก็ตเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับปวีและชัชวินพอเรียนจบก็กลับมาทำงานช่วยธุรกิจของครอบครัวคนที่3สนยุครับบทเป็นชัชวินภูสโรธหรือวินผู้ตรวจสอบบัญชีหนุ่มอนาคตไกลนิสัยเป็นคนง่ายๆสบายๆใครอยู่ด้วยก็รู้สึกสนุกมีความสุขอบอุ่นรักใครรักจริงขยันขันแข็งมีความตั้งใจในการสร้างฐานะของตัวเองจากคนชนชั้นกลางที่ไม่มีอะไรเลยและใช้ความสามารถของตัวเองไต่เต้ามาจนถึงตำแหน่งสูงสมัยเรียนเคยแอบชอบดาวิกาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยปี1คนที่4วุ้นเส้นวิริธิภารับบทเป็นดลยาวิภูวัฒน์หรือยาพี่สาวแท้ๆของดาวิกาที่หนีตามแฟนหนุ่มไปเมื่อ10 ปีก่อนบ้านมีฐานะร่ำรวยแต่ตัวเองนั้นหลงรักหนุ่มที่มีฐานะไม่เท่าเทียมกับตัวเองเลยตัดสินใจหนีตามฝ่ายชายที่ตัวเองรักทิ้งชีวิตสุขสบายไปอยู่ที่เกาะห่างไกลแต่หลังจากที่ปวีเข้ามาดลยาคอยช่วยเหลือดูแลจนทั้งสองใกล้ชิดสนิทสนมกันจนดลยาหลงรักปวีคนที่
ชินวุฒิรับบทเป็นการันกรประสิทธิ์ทรัพย์หรือทีสวัสดิ์ชายหนุ่มเลือดร้อนลูกชายของกาญจนาภรรยาคนที่สองของปกรณ์อายุรุ่นราวคราวเดียวกับดาวิกามีนิสัยไม่เอาการเอางานชอบเที่ยวเตร่คบกับพวกนักเลงจนปกรณ์ต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศเพื่อดัดนิสัยแต่ก็ยังกลับมาสร้างปัญหาเดือดร้อนและคนที่6พัดรัดฟ้ารับบทเป็นพิมพ์พลอยหรือพลอยเพื่อนสมัยเรียนของดาวิกาที่แอบชอบชัชวินมาตลอดพอเรียนจบครอบครัวมีปัญหาทางการเงินพ่อแม่เสียชีวิตทำให้ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้พอชัชวินกลับมาที่ภูเก็ตก็คิดว่าจะเป็นโอกาสของตัวเองที่จะทำให้ชัชวินรักแต่การกลับมาของชัชวินไม่ได้เป็นอย่างที่คิดทำให้พลอยแค้นใจและอิจฉาดาวิกาที่มีแต่คนรักเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องปาฏิหาริย์รักทุกวันพุธพฤหัสเวลา 21:45 นาทีทาง PPTV HD ช่อง 36 และรับชมย้อนหลังได้ทาง True ID ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 9 สิงหาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย